ข้อที่3สีดำบิดไปทางขวาสีเหลืองบิดขึ้นข้อที่3สีเหลืองบิดไปทางขวาสีดำบิดลงจะได้ส่วนหัวของแมวข้อที่3สีดำบิดลงข้อที่3สีดำบิดไปทางขวาสีเหลืองบิดขึ้นข้อที่3สีเหลืองบิดไปทางขวาสีดำบิดลงข้อที่3สีดำบิดไปทางขวาสีเหลืองบิดขึ้น